พายุพัดเรือแตก เฟสทัสให้นายร้อยยูเลียสคุมตัวเปาโลเดินทางไปโรม ยูเลียสชอบเปาโลจึงอนุญาตให้เขาขึ้นฝั่งไปเยี่ยมเพื่อนๆได้ที่ท่าแห่งหนึ่ง อากาศเริ่มแย่ลงและลมได้พัดเรือออกนอกเส้นทาง กัปตันเรือจึงจอดเรือที่เมืองมิลาและเปลี่ยนไปใช้เรืออีกลำหนึ่งแล่นไปโรม อากาศยังแย่ลงเรื่อยๆ กัปตันเรือลำใหม่แวะจอดเรือที่ท่างามและพักอยู่ที่นั่นหลายวัน ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสำหรับเดินเรือ เปาโลจึงแนะนำให้กัปตันพักอยู่ที่ท่างามนั้นจนถึงฤดูแล้ง แต่กัปตันไม่เห็นด้วยยังฝืนแล่นเรือออกไป ยิ่งเรือไปไกลพายุก็ยิ่งแรงขึ้นจนลมพัดเรือออกไปกลางทะเลพวกลูกเรือพยายามพยุงเรือไม่ให้จมอยู่หลายวันในที่สุดพวกเขาก็หมดหวังเปาโลพูดว่าท่านไม่ควรจะออกมาจากท่างามแต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะไม่มีใครตายแม้ว่าเรือจะแตกก็ตามหลังจากที่ถูกพายุพัดกระหน่ำอยู่2 สัปดาห์ในที่สุดเรือก็ชนโขดหินเปาโลเกลี้ยกล่อมให้พวกผู้โดยสารทั้ง276 คนรับประทานอาหารเพื่อจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และแล้วเรือก็ถูกพายุพัดจนอับปางลงพวกทหารคิดจะฆ่าพวกนักโทษเสียพวกเขาจะได้หนีไปไม่ได้แต่ยูเลียสห้ามไม่ให้ทำทุกๆคนกระโดดออกจากเรือและต่างก็ว่ายน้ำหรือเกาะไม้กระดานลอยคอเข้าฝั่งและทุกคนก็รอดตายตามที่พระเจ้าทรงสัญญา